ง่วงมันกินเลยผมลุ่งสายตาลุ่งนมลุ่งนมจัดตอนนั้นท่านเป็นแม่ลูกอ้อนอย่างนี้เป็นกับบัวคิดกับบัวช่วงมันพองผมลุ่งน้ำนมว้าวตอนแม่ลูกอ้อนอย่างนี้เห็นยุ่งบูนย่างขัดเลยมีงั้นถือว่ามีน้ำนั่นไหนบูนอ๋อตอนมั่นกินได้เต็มตอนตอนเมื่อหลุดอ้อนกอดแล้วมั่นอ้อนเพื่อนหมดเยอะมากเลยหมดแดงส่วนนี้ลูกยังเล็กอยู่ก็เอาไว้ก่อนปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ดูครับมันโดนฝนแล้วโดนแมลงแมงวันทองไข่ใส่ถ้าเราเอาไว้มันก็จะเน่าหมดก็เลยต้องมาใส่เก็บไว้เอาไปบ่มมันก็จะสุกแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วค่ะเพื่อนถ้าได้อันใหญ่ก็น่าจะดีอันนี้มันเล็กไปมันสวยได้ทีละลูกค่ะเพื่อนขวดมันเล็กค่ะมันไม่ค่อยถ้าได้ขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็น่าจะเวิร์กมันได้ทีละลูกโอเคต้นนี้ได้แค่นี้มันออกไม่เยอะค่ะปีนี้ไม่ดกเลยเดี๋ยวเราไปสอยอีกต้นนึงอยู่ข้างบ้านเลยค่ะอันนั้นก็มดแดงเยอะมากปีนก็ไม่ได้ตรงนี้อีกต้นนึงค่ะเพื่อนๆอยู่ข้างบ้านมันจะลังมดแดงค่ะไหนอ่ะโอ้ยผิดด้านหมดแดงเพียบเลยค่ะหมดแดงแตกรังแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะเยอะมากเลยหมดแดง
เดี๋ยวข้างบนเหลืออีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พัดจะขอตัวสอยเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะช่วยเก็บหน่อยสิฟูจิช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บมะม่วงหน่อยม็อบกัดเต็มหัวเลยนี่ค่ะเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนมันยังเหลืออยู่ข้างบนสูงๆนู่นไม่สามารถสวยมะนาวค่ะเพื่อนจะเบิกไหมเนี่ยสวยมะนาวจะเบิกไหมเนี่ยปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ปีที่แล้วดกมากดอกออกแบบดอกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆก็ดกมากๆเป็นพวงมันไม่หวาดไม่ไหวต้นเดียวก็สุดยอดแล้วต้นใหญ่ด้วยค่ะปลูกหลายปีแล้วแม่ปลูกไว้เมื่อ3เดือนที่แล้วแม่พัดใส่ปุ๋ยครั้งนึงปุ๋ยขี้วัวนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่เลยแล้วก็แทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะทีมารดทีมันก็ยังออกดอกออกผลให้เรากินเก็บกินได้ทั้งปีแล้วค่ะต้นนี้มันทยอยออกดอกเพื่อนๆท่านไหนทำเกษตรก็หาวิธีสำรองน้ำไว้เลยนะคะพัดจะเก็บใบบัวไปห่อของใบใหญ่ๆดีกว่าเก็บไปห่อไอ้ผักบุ้งอ๋อดีๆแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเขาจะสดอยู่ได้นานค่ะมีมะม่วงเขียวสวยค่ะเพื่อนๆยังลูกเล็กอยู่เนาะเก็บดีไหมนะเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาเก็บสัปดาห์หน้าน่าจะสุกขาต้นพัดก็เก็บไปกินมั่งแล้วตอนสัปดาห์ที่แล้วก็ดอยดีค่ะเพื่อน
ค่ะเพื่อนๆมะนาวแล้วก็มะม่วงอีกในตะกร้าอีกนะคะแล้วก็มีผักบุ้งเก็บไปสำหรับ1สัปดาห์ค่ะนี่ก็ผัดได้3ครั้งมะนาวนี่ก็ไถแทบทุกเมนูเลยนะคะแล้วก็เก็บไปเยอะหน่อยแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับ1สัปดาห์นะคะเพื่อนๆได้ผักไปผัดได้ผลไม้ไปทาแล้วก็ได้มะนาวไปทำกับข้าวนะคะก็มีผักอย่างอื่นอีกนะครับที่แม่พัดยังไม่ได้เก็บ